สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับสำหรับบทสุดท้ายใน Learn to Code 1 Playground นะครับก็คือ Algorithm นะครับสำหรับบทนี้ก็จะเป็นลำดับของเงื่อนเวลานะครับอัลกอริทึมก็คือกลุ่มของกฎแล้วก็คำแนะนำที่เราใช้ในการแก้ปัญหานะครับเช่นแอปนำทางจะใช้อัลกอริทึมเพื่อหาเส้นทางที่เร็วที่สุดที่เราต้องการจะไปนี้เป็นต้นเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรนะครับการเปรียบเทียบระยะทางและความเร็วเฉลี่ยเปรียบเทียบเงื่อนไขการจราจรปัจจุบันและเลือกเส้นทางที่ใช้เวลาสั้นที่สุดนะครับนี่ก็คืออัลกอริทึมนะครับจากในรูปนี้เราจะเห็นว่ามีหลายเส้นทางที่เราสามารถไปได้นะครับแต่จะมีเส้นทางที่สั้นที่สุดอยู่เส้นทางหนึ่งนะครับสมมุติว่าเราขับรถวนรอบอาคารและต้องการหาที่จอดนะครับตรงนี้ก็คืออาคารนี่คือถนนนะครับเราก็จะขับรถตามถนนเนี้ยวนไปรอบอาคารจะดูว่าตรงไหนว่างที่สามารถจะจอดรถได้บ้างนะครับคำแนะนำแล้วก็กฎอะไรที่เราใช้ในการขับรถวนรอบอาคารนะครับเรามาดูกันเริ่มจากการที่เราเขียนอัลกอริทึมในการขับรถไปข้างหน้าจนกระทั่งเจอที่จอดนะครับแต่จากรูปเราจะพบว่าอัลกอริทึมไม่ได้บอกให้เราเลี้ยวเมื่อสุดอาคารนะครับดังนั้นถ้าเราบอกเพียงแต่ว่าให้ขับรถไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับเมื่อขับมาจนถึงสุดขอบอาคารแล้วในความเป็นจริงเราต้องทำการเลี้ยวถูกไหมครับแต่ถ้าเราไม่ได้ระบุไว้รถก็จะขับตรงไปข้างหน้าแบบนี้นะครับในการขับรถวนรอบอาคารนะครับให้สร้างกฎในการตรวจสอบซ้ำๆว่ามีการปิดกั้นทางขวาหรือไม่นะครับคำว่าการปิดกั้นทางขวานะครับก็คือ is block right นะครับความหมายของการปิดกั้นทางขวานี้ก็คือหมายถึงว่าเรายังไปไม่สุดตัวอาคารถูกไหมครับถ้าทางด้านขวานี้ยังถูกบล็อกอยู่ก็แสดงว่าทางด้านขวามือของเราเนี่ยยังเป็นตัวอาคารแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทางด้านขวามือเนี่ยไม่ถูกบล็อกแสดงว่าเราหลุดไปนอกตัวอาคารแล้วนะครับถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางทางขวาแปลว่าสุดอาคารแล้วนะครับดังนั้นเราก็จะทำการเพิ่มเงื่อนไขคือให้เลี้ยวขวาหลังจากเลี้ยวขวารถก็ยังขับต่อไปรอบๆอาคารนะครับก็ขับต่อไปเรื่อยๆโค้ดที่เราเขียนจนถึงตอนนี้เป็นคำแนะนำในการแก้ปัญหานะครับในแง่นี้เราได้เขียนอัลกอริทึมตลอดเวลาแล้วนะครับทักษะที่เรากำลังเพิ่มอยู่ตอนนี้เป็นกระบวนการในการเขียนแล้วก็ปรับแต่งโค้ดของเรานะครับเราสามารถใช้งานได้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะครับคราวนี้เราลองมาเรียนรู้เรื่องการเขียนอัลกอริทึมกันนะครับเราก็สามารถไปกดที่ปุ่ม start coding ได้เลยครับสำหรับหัวข้อ the right hand rule เป้าหมายของหัวข้อนี้นะครับเขาจะให้เราใช้กดมือขวาอัลกอริทึมเพื่อนำทางรอบๆกำแพงนะครับกดมือขวาก็คือให้เราทำการเดินชิดขวานะครับชิดขวาไปเรื่อยๆนะครับในที่นี้เขาจะเรียกว่าเป็นกดมือขวานะครับสำหรับปริศนานี้นะครับเขาจะให้เราลองรันโค้ดที่เขาให้มานี้นะครับแล้วก็สังเกตว่าตัวละครของเราเนี่ยจะไปหยุดยังไงหลังจากอัญมณีเม็ดแรกก็คือเม็ดนี้นะครับอัลกอริทึมที่เราใช้ตอนนี้ก็จะทำตามกดมือขวาเพื่อเคลื่อนที่ไปรอบกำแพงถูกไหมครับเพื่อแก้ปริศนาเราต้องทำการปรับแต่งอัลกอริทึมและพยายามใช้ซูโดโค้ดในการวางแผนการทำงานนะครับซูโดโค้ดเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับสวิปโค้ดนั่นแหละครับแต่คำแล้วก็โครงสร้างง่ายต่อการเข้าใจของมนุษย์มากกว่านะครับเราลองมาดูตัวอย่างของซูโดโค้ดนะครับจากตัวอย่างเนี่ยเขาก็มีซูโดโค้ดมาให้ก็คือ navigate around wall ก็คือให้เราเดินไปรอบๆกำแพง
นะครับ if block to the right ก็คือถ้าด้านขวาถูกบล็อกก็คือด้านขวาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปด้านขวาได้นะครับก็ให้เรา move forward ก็คือเดินไปข้างหน้านะครับแต่ถ้าเราสามารถเคลื่อนที่ไปด้านขวาได้ก็คือ else นะครับก็จะให้เราทำการ turn right หรือว่าเลี้ยวขวานะครับเมื่อเลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็ให้เราทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือว่า move forward นะครับจากนั้น pseudocode อีกลูปหนึ่งนะครับเขาก็จะบอกว่า why not on close switch ก็คือให้เราทำคำสั่งด้านในเนี้ยหากเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับเงื่อนไขนี้เป็นจริงก็คือถ้าเราอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับเอา not operator not เข้ามาช่วยก็กลายเป็นตรงข้ามถูกไหมครับถ้าเรายืนอยู่ไม่ได้ยืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับตรงนี้เป็นเท็จเอา not มาช่วยก็จะเป็นจริงนะครับก็จะเข้ามาทำงานภายในลูปนะครับในลูปก็ให้เราทำการ navigate around wall ก็คือเดินไปรอบๆกำแพงนะครับในกรณีที่เราเจออัญมณีก็คือ if on gem นะครับก็ให้เราทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem นี่นะครับเมื่อทำการเก็บอัญมณีเสร็จแล้วก็ให้เราทำการกลับหลังหันนะครับสังเกตว่าทุกครั้งที่เราเก็บอัญมณีเสร็จแล้วเราต้องกลับหลังหันนะครับในกรณีที่เงื่อนไขนี้เป็นเท็จก็คือเรายืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับก็จะหลุดออกจากลูป while ตรงนี้มาข้างนอกนะครับก็คือให้เราทำการสลับสวิตช์นั่นเองนะครับคราวนี้ต่อไปเราจะมาลองรันโค้ดที่เขาให้มาก่อนนะครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไงจากการรันโค้ดที่เขาให้มานะครับเราก็จะพบว่าเมื่อไบต์เดินมาถึงอัญมณีนะครับไบต์ก็จะหยุดแล้วก็ไม่ทำอะไรต่อเนื่องจากในโค้ดที่เขาให้มาเนี่ยไม่มีเงื่อนไขหรือว่าไม่มีการเช็ค if ในกรณีที่ไบต์ยืนอยู่บนอัญมณีถูกไหมครับให้เราย้อนไปดู pseudocode ที่เขาให้มาด้านบนนะครับจะมีการเช็คเงื่อนไขคือในกรณีที่ไบต์ยืนอยู่บนอัญมณีเขาก็จะให้ไบต์ทำการเก็บอัญมณีแล้วก็กลับหลังหันนะครับดังนั้นเราจะมาทำการเขียนโค้ดเพิ่มกันนะครับเราก็จะมาทำการตรวจสอบเงื่อนไขเพิ่มตรงนี้นะครับเราทำการตรวจสอบว่าเมื่อไบต์ยืนอยู่บนอัญมณีเราก็จะให้ไบต์ทำการเก็บอัญมณีโดยใช้คำสั่ง collect gem นะครับทุกครั้งที่ไบต์ทำการเก็บอัญมณีเสร็จแล้วนะครับเราจะให้ไบต์ทำการกลับหลังหันนะครับโดยการใช้คำสั่งเลี้ยวขวา2ครั้งนะครับเราก็นำมาสร้างเป็น for loop แบบนี้ก็ได้นะครับถัดไปให้เราลงมาดูที่ loop while ด้านล่างนะครับเงื่อนไขที่เขาให้มาคือให้ทำการตรวจสอบว่าไบต์ยืนอยู่บนอัญมณีหรือเปล่านะครับโดยตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเงื่อนไขเป็น while not is on close switch นะครับก็คือให้ทำงานจนกว่าไบต์จะยืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับหากไบต์ยืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับก็จะหลุดออกจาก loop while นะครับเราก็จะให้ไบต์ทำการสลับสวิตช์โดยการใช้คำสั่ง toggle switch นะครับเหมือนกับ pseudocode ด้านบนตรงนี้นะครับถัดไปเราจะลองมารันโค้ดเพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับ
ตอนนี้โค้ดของเราก็ทำงานได้อย่างถูกต้องแล้วถูกไหมครับแต่ถ้าเรามาเทียบกับ pseudocode ด้านบนนะครับเราจะเห็นว่าเราเขียนโปรแกรมต่างจาก pseudocode ด้านบนที่เราได้เขียนไว้นะครับคำถามคือสามารถทำได้ไหมก็ทำได้ครับเพราะว่าเราลองรันดูแล้วการทำงานของโปรแกรมก็ทำงานได้ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเราต้องการเขียนโปรแกรมให้เหมือนกับ pseudocode ที่เราเขียนเอาไว้นะครับก็สามารถทำได้นะครับเราจะเห็นว่าตรง navigate around wall ตรงนี้นะครับเขาก็นำมาสร้างเป็นฟังก์ชันนะครับซึ่งด้านในเนี่ยก็มีการตรวจสอบเงื่อนไขว่าด้านขวาถูกบล็อกหรือเปล่านะครับก็คือ is block right นะครับถ้าเป็น is block right เขาก็จะทำการ move forward เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับถ้าด้านขวาไม่ถูกบล็อกก็เป็น else ก็จะทำการเลี้ยวขวาแล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าถูกไหมครับสิ่งที่ต่างกันก็คือลูปนี้ถูกไหมครับลูปที่ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขของอัญมณีนะครับเรานำมาตรวจสอบในฟังก์ชันแต่ใน pseudocode ของเราเนี่ยไปตรวจสอบในในลูป while ถูกไหมครับเราก็สามารถย้ายมาตรวจสอบในลูป while แบบนี้ได้นะครับในลูป while ของเราเขาก็จะทำการรันฟังก์ชัน navigate around wall นะครับซึ่งเราก็รันฟังก์ชันเสร็จแล้วจากนั้นก็ทำการตรวจสอบว่าไบต์ยืนอยู่บนอัญมณีหรือเปล่านะครับหากยืนอยู่บนอัญมณีก็ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem จากนั้นก็ทำการกลับหลังหันนะครับซึ่งใครจะนำ for loop ตรงนี้ไปสร้างเป็นฟังก์ชันกลับหลังหันก็ได้นะครับจากที่เราเคยเรียนมาในบทก่อนหน้านี้นะครับเมื่อหลุดจาก loop while นะครับก็ให้เราทำการสลับสวิตช์นะครับเหมือนกับ pseudocode ตรงนี้นะครับคราวนี้เราลองมารันโค้ดนี้ดูนะครับว่าจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันหรือเปล่านะครับเราจะพบว่าการเขียนโปรแกรมทั้ง2แบบนะครับก็คือนำเงื่อนไขการตรวจสอบว่าไบต์ยืนอยู่บนอัญมณีหรือเปล่าเนี่ยเราจะนำมาใส่ใน loop while ก็ได้หรือจะนำไปใส่ในฟังก์ชันก็ได้นะครับแต่เราแนะนำให้นำการตรวจสอบอัญมณีเนี่ยไปไว้ใน loop while เหมือนกับใน pseudocode ที่เราได้เขียนไว้นะครับเพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับเมื่อเรามาตรวจสอบ pseudocode จะได้ตรงกับโค้ดของโปรแกรมที่เราได้เขียนไว้นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ The Right Hand Rule การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ